สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ในนิสสันอเมร่าเพื่อนที่แสนดีนะครับวันนี้เรามาจัดชุดลำโพงเสียงใสแล้วครับเป็นลำโพง Infinity by Harman ครับจัดเต็ม2คู่เลยครับเดี๋ยวพอนะครับเพิ่มพลังเบสด้วยซับบ็อกครับแอคซอนลึกสุดใจครับแล้วก็แดมของ STP ด้วยครับโอเคครับเสียงสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมครับสักคู่เดียวโอเคครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับเราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยครับพร้อมแดมของ STP ด้วยครับโอเคครับโอเคครับในส่วนของประตูหลังขวานะครับเราก็ใส่ลำโพง Infinity by Harman ครับพร้อมแดม STP นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับโอเคครับในส่วนประตูหลังซ้ายนะครับเราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยครับพร้อมแดมของ STP ด้วยครับโอเคครับสวัสดีครับผมเก้าครับตัวนี้ผมอยู่ในนิสสันอเมร่าครับเพื่อนที่แสนดีครับเดี๋ยวเรามาดูครับวันนี้เราติดตั้งในส่วนของลำโพง Infinity by Harman นะครับชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มจริงครับโอเคครับอันนี้ผมก็ต่อเป็นApple CarPlay นะครับลงมาที่เรียบร้อยครับ Apple CarPlay นะครับที่สามารถเล่น YouTube ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองฟังสัก1เพลงครับท่านผู้ชมครับฟูลสกรีนเลยครับดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับเชี่ยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ Infinity by Harman ครับโอเคครับเดี๋ยวฟังอีกแนวครับโอเคครับเดี๋ยวฟังต่อครับไปเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเดี๋ยวฟังอีกแนวครับ ลูกค้าเสียดายนะครับสนใจงานติดตั้งล้ำๆดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ0634986168ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ